อันบุญญกรรมทำไว้ดีทีละน้อยแต่ทำบ่อยค่อยหมั่นเพิ่มเติมกุศลเหมือนตุ่มน้ำที่เปิดหงายรับสายชนย่อมเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลงก็ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่านพบกันอีกครั้งในรายการเสียงธรรมนำชีวิตอาตมาพระราชวชิรกิจจาธรเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทได้มีโอกาสน้อมนำพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้ามากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้สดับตรับฟังกันรายการเสียงธรรมนำชีวิตนี้ได้รับความเมตตาอนุเคราะห์การถวายเวลาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระวิเทศโพธิคุณเจ้าวาดวัดไทยมคธประเทศอินเดียนะญาติโยมนะเขาก็พูดถึงเรื่องศีลห้าไป4 ข้อแล้วโยมนะว่าศีลห้านั้นเป็นการท่านใดที่ได้ถือศีลก็เท่ากับทำประกันนะ1 ข้อที่ 1คือปาณาติบาตก็เท่ากับประกันชีวิต2อธินาทานก็เท่ากับได้ทำประกันทรัพย์สินประการที่3ข้อที่3กาเมสุมิจฉาจารก็ประกันครอบครัวประการที่4ข้อที่4คือข้อมุสาวาทก็เท่ากับประกันสังคมและข้อที่5ก็เป็นการทำประกันสุขภาพสำหรับข้อที่4เมื่อวานนี้ก็ได้กล่าวไปแล้วแต่ทีนี้โทษโยมได้จะกล่าวโทษของมุสาวาทเนี่ยคนที่พูดมุสาวาททำมุสาวาทเป็นอาจินเนี่ยจะมีโทษ8ประการคือ1เกิดเป็นคนพูดไม่ชัดนะ2มีฟันไม่สม่ำเสมอโยไปโยมานะโยมประการที่3มีกลิ่นปากเหม็นนะหรือเหมือนมีกลิ่นเหมือนคูดว่างั้นนะการที่4มีไอร้อนตัวร้อนจากผิดจากคนสามัญทั่วไปไอร้อนนะจากตัวเนี่ยการที่5มีตาไม่ปกติคือมีตาเหลือกมีตาโปนนะวันที่6สุ่มเสียงก็ไม่ไพเราะไม่น่าฟังนะประการที่7มีท่าทางไม่สง่างามประการที่8ก็เป็นคนที่ไม่สมประกอบคือเป็นคนวิกลจริตนะญาติโยมนะอันนี้ก็เป็นโทษของมุสาวาทที่ได้กล่าวไว้แล้วตอนนี้จะกล่าวถึงศีลข้อที่5คือสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาแปลว่าเจตนาเป็นเครื่องกำจัดเวรจากเครื่องดื่มน้ำยาสุรายาเมาและของหมักของดองเอาไปที่ตั้งให้ความประมาทนี่ทีนี้คำว่าสุรานิยมให้ความหมายไว้ว่าน้ำเมาที่กันแล้วตามรูปศัพท์เดินท่านแปลว่าไว้หลายในคือเครื่องดื่มที่ไหลเข้าไปลำคอเครื่องดื่มที่ทำให้คนติดแล้วต้องดื่มเรื่อยไปเครื่องดื่มที่ทำให้คนดื่มเป็นคนกล้าสุระแปลว่ากล้านะโยมเกิดเป็นคนกล้าที่คือไม่เคยกล้าก็เคยกล้าไม่บ้าก็บ้าอย่างเนี้ยนะเนี่ยเป็นกล้าหรืออสูรพวกเนี้ยก็แปลว่าพวกที่กล้าเนี่ยเห็นช้างตัวเท่าหมูนะคำว่าเมรัยหมายถึงน้ำเมาที่เกิดจากการหมักหรือแช่น้ำเมาที่ไม่ได้กลั่นแต่ตามรูปศัพท์เดิม
แปลว่าเป็นต้นเหตุแห่งการมึนเมาและของที่ยังความมึนเมาให้เกิดคำว่ามัชชะหมายถึงน้ำเมาของเมาแปลว่าเป็นที่ตั้งแห่งคนคลุ้มคลั่งคำว่าประมาทะคือประมาทนะญาติโยมประมาทเลินเล่อขาดความระมัดระวังขาดความรอบคอบเนี่ยมีภาวะเป็นเหตุให้ทำให้กิจที่พึงทำที่ตนมุ่งหมายนั้นแม้จะมีความสามารถก็ทำให้ขาดความสามารถหมดความสามารถนะโยมนะความมัวเมาความพลั้งเผลอเพราะนั้นสุราเมรยมัชฌัปปมาทฐานาก็คือน้ำเมาหรือของมึนเมาได้แก่สุราเมรัยไม่ได้ตั้งแห่งความประมาทนี่สิ่งทั้งหมดนั้นล้วนเข้าข่ายต้องห้ามทั้งสิ้นนะโยมนะทั้งสิ้นก็จริงๆคำว่ามัชชะเราแปลกันว่าน้ำเมาแต่ท่านอธิบายเพิ่มเติมว่าหมายถึงของมึนเมาด้วยหมายถึงของมึนเมารวมไปถึงความมึนเมาชนิดต่างๆเช่นสุรายาฝิ่นกัญชากระท่อมและที่ปรุงแต่งขึ้นด้วยสารเสพติดเช่นเฮโรอีนยาบ้ายาเสพติดยาอียาไอเป็นต้นนะโยมนะสุราเนี่ยพาไปทำให้เสียทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยศีลข้อที่5นี้ท่านยกเอาสุราเป็นหลักส่วนเมลัยหรือของมึนเมาอย่างอื่นเป็นเรื่องรองเพราะสุราหาง่ายดื่มง่ายติดง่ายอย่างอื่นแม้จะมีโทษรุนแรงกว่าสุราก็มีแต่ก็ไม่แพร่หลายเหมือนสุราและสุรานั้นกฎหมายไม่ได้ห้ามดื่มยกเว้นบางคนบางสถานที่จึงทำให้สุราเป็นของสิ่งสำคัญและจำเป็นอย่างหนึ่งของสังคมทั้งที่มีโทษมหันต์เกินจะบรรยายนี่ญาติโยมทั้งหลายลูกเมียและพ่อแม่ของคนที่เป็นทาสสุรายาเสพติดเนี่ยย่อมเป็นทุกข์ใจไม่สบายใจอับอายขายขี้หน้านะไม่กล้าคบหาสมาคมกับผู้คนกลัวถูกถามกลัวถูกดูหมิ่นดูแคลนทำให้อยู่อย่างยากลำบากไม่แกล้วกล้าไม่อาจหาญในสังคมนะโยมแต่คนที่ติดสุราก็ไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้นะเพราะมัวแต่ไปดื่มสุรามึนเมาจนไม่ได้สติไม่ได้คิดถึงลูกถึงเมียถึงพ่อถึงแม่ถึงสังคมว่าพวกเขานั้นจะลำบากใจหรือหดหู่ใจอย่างไรสุรากับสุขภาพนะญาติโยมทั้งหลายเนี่ยโทษของสุราถ้าติดแล้วเนี่ยมีโทษหนึ่งสมองเสื่อมเนี่ยความจำก็เสื่อมสมองก็เสื่อมตับก็แข็งตับอักเสบเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังโรคกระเพาะอาหารเนี่ยเรียกว่าทำลายสุขภาพนะโยมนะนอกจากนั้นอาการของโรคพิษสุราเรื้อรังก็มีเช่นผอมตัวเหลืองตาเหลืองอ่อนเพลียเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนแน่นท้องอืดตับโตตามืดตามัวเห็นภาพไม่ชัดหรือเห็นภาพซ้อนมือสั่นขาสั่นทรงตัวไม่ดีนะความจำเสื่อมหลงลืมง่ายลิ้นรัวพูดไม่ชัดบางทีก็บางคนบางท่านนะโยมนะเป็นลิ้นไก่สั้นก็มีนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกเป็น
ทานมากๆก็ลิ้นไก่สั้นพูดฟังไม่ได้ไม่รู้เรื่องเลยนะโยมนะประสาทหลอนนอนไม่หลับหูแว่วเกิดภาพร้อนอารมณ์แปรปรวนสับสนโกรธง่ายหงุดหงิดนะนั่นคนที่ชอบดื่มสุราเป็นประจำเนี่ยมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นแม้เพียงอย่างเดียวก็พึงรู้ว่ากำลังเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังนะคนที่มีอาการอยู่อย่างนี้แต่ไม่รู้สึกตัวว่ากำลังเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังไม่รู้ว่าอาการเช่นนี้เกิดจากการที่ตนดื่มสุราเป็นประจำจึงไม่ยอมแก้ไขไม่ยอมรักษายังเมามาอยู่กับสิ่งเหล่านี้เรียกว่ายังติดอยู่ยังหลงอยู่นะหรือรู้ดีว่าเกิดจากอะไรแต่ก็ยังดื่มหนักเหมือนเดิมหรือดักขึ้นกว่าเดิมก็เป็นคนที่น่าสงสารนะโยมนะนั้นองค์ของศีลห้าข้อที่ห้าคือสุราเมรยะเนี่ยมีอยู่องค์ห้านะคือดื่มกินเป็นของทำให้มึนเมาหรือมัวเมาสองจงใจที่จะดื่มสามดื่มของมึนเมานั้นและสี่ของที่ดื่มแล้วนั้นก็เมื่อร่วงลงคอเข้าไปก็ทำให้เป็นคนที่ประคับประคองตัวไม่ได้นะขาดสตินะมันดีจำอะไรไม่ได้นี่โทษสุรายังมีอีกนะโยมนะเยอะเลยทำให้เสียทรัพย์ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาททำให้เกิดโรคทำให้เสียชื่อเสียงทำให้ขาดความละอายทอนกำลังปัญญาเนี่ยอันนี้ก็เป็นสาเหตุของการดื่มสุรานะโทษของการดื่มสุรานะญาติโยมเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านในทั้งห้าข้อนั้นเนี่ยในทั้งห้าข้อนั้นข้อที่สำคัญที่สุดก็คือขาดสตินี่ตัวนี้ขาดสติก็ได้แก่ข้อสุรานี่แหละโยมนะขาดสติคนไม่มีสติแล้วทำยังไงก็ได้นะนี่การที่คนเราเนี่ยรักษาศีลนะตั้งใจเจตนางดเว้นสิ่งของต้องห้ามทั้งห้าประการเนี่ยคือตั้งแต่ปาณาติบาตอทินนาทานไม่ลักขโมยเขากาเมสุมิจฉาจารไม่ประพฤติผิดประเพณีในบุตรธาระของอื่นมุสาวาทไม่พูดจาเลอะเทอะเหลวไหลพูดจาให้เป็นประโยชน์พูดจาให้มันสร้างสรรค์มีความรักสมัครสมานสามัคคีนี่และงดเว้นจากการสุรายาเสพติดทั้งหลายเนี่ยก็จะมีอานิสงส์5ประการหลายอย่างนะโยมขออภัยไม่ใช่5ประการก็เป็นคนมีความเข้าใจในกิจที่กระทำคือเข้าใจนะมีความวินิจฉัยมีการพินิจพิจารณาว่าจะทำอย่างไรจะปรับปรุงอย่างไรจะเริ่มต้นที่ไหนเนี่ยเขาเรียกว่ามีสติมีปัญญาเป็นคนมีสติตั้งมั่นทุกเวลาไม่เผลอไผลไม่เป็นบ้าเป็นคนมีปัญญาเป็นคนที่ไม่เกียจค้านเอาการเอางานหนักเอาเบาสู้เป็นคนที่ไม่เงอะงะเซอะซะแล้วก็รักเซ่อไม่เป็นคนใบ้
ไม่เป็นคนเผลอเรอไม่เป็นคนที่ประมาทแต่มีสติก็ไม่ประมาทนะโยมนะไม่หลงงมงายไม่เป็นคนที่หวาดกลัวหวาดระแวงเป็นคนที่ไม่ชอบแข่งดีกับใครไม่ชอบริษยาไม่ชอบอาฆาตพยาบาทใครเป็นคนที่ชอบพูดที่คำไพเราะพูดที่คำอ่อนหวานคำที่ประสานประโยชน์คำที่เป็นประโยชน์ไม่พูดส่อเสียดไม่ชอบพูดคำหยาบคายเป็นคนที่มีความหมั่นขยันหมั่นเพียรทั้งกลางวันกลางคืนนะรู้จักคุณที่ท่านทำแล้วคือรู้จักคุณคนนะโยมนะรู้จักคุณคนนะไม่รบหลู่เป็นคนกตัญญูกตเวทีตอบแทนคนที่ตอบแทนคุณท่านนะเรียกว่าอยู่ในธรรมะเป็นคนที่มีคุณธรรมไม่เป็นคนตระหนี่ทีเหนียวเป็นคนที่มีจิตที่ใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นคนที่มีศีลเป็นคนที่ซื่อตรงเป็นไม่มักโกรธไม่ขี้โกรธนะครึ่งมีความละอายเกรงต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปนะมีความเห็นที่ถูกต้องมีปัญญามากเฉียบแหลมมีเชาวปัญญาเป็นคนที่ฉลาดรอบรู้เหตุการณ์ทั้งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์อย่างนี้ก็อานิสงส์ของการรักษาศีลและทั้ง5ประการนะญาติโยมเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายสุราเนี่ยมันเป็นเหตุนะเป็นเหตุคือห้ามสุรายาเสพติดเนี่ยเพราะนั้นโบราณบัณฑิตก็ประพันธ์ว่าศีลข้อที่5ห้ามเสพสุรายาเสพติดมันเป็นพิษอันตรายให้จิตหลอนไม่รู้ดีรู้ชั่วตัวสั่นคลอนสิ่งแน่นอนความย่อยยับจะกลับมียามไม่เสพสุราดูน่ารักพอเสพหนักกลับร้ายกลายเป็นผีไม่รู้ว่าอะไรเป็นสิ่งไม่ดีพ่อแม่มีชี้หน้าว่าเลวทรามใจก็กล้าบ้าบินชินความชั่วช่างเมามัวทำตัวไม่กลัวกรรมความชั่วร้ายหลากหลายไม่เกรงขามอยากจะถามเสพไปได้อะไรสูญทั้งเงินสูญเวลาสูญชีวิตสูญทั้งจิตที่ดีคนหนีหายความบันไลในชีวิตอยู่ไม่ไกลไม่ละอายความชั่วที่ตัวทำนี่ก็คือโทษของสุรานะญาติโยมนะนี่ก็ญาติโยมก็จะตั้งสติในเนี่ยศีลทั้ง5เนี่ยมันเป็นคุณธรรมคู่โลกนะเป็นศีลคู่โลกนะถ้าเราขาดสติขาดศีลเนี่ยมันก็จะทำให้สังคมนั้นวุ่นวายนะเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายหลวงพ่อพุทธทาสจึงได้กล่าวไว้ว่าถ้าธรรมะไม่กลับมาเนี่ยโลกาจะพินาศนะคนไม่มีธรรมก็จะชอกช้ำตลอดไปสังคมขาดธรรมก็สังคมนั้นก็จะวุ่นวายนะโยมในเรื่องของการดื่มสุรายาเสพติดเนี่ยมีนิทานสาธกให้ญาติโยมได้ฟังคือเมื่อครั้งพุทธกาลที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จจำพรรษาณกรุงสาวัตถีแล้วก็เสด็จไปจาริกไปจนถึงนิคมชื่อพัทธวติกาขบวนของพระองค์ก็ได้เสด็จผ่านท้องนาซึ่งขณะนั้นข้าวกำลังออกรวงเป็นสีทองเหลืองอร่ามชาวนาและคนเลี้ยงสัตว์ที่อยู่บริเวณนั้นเมื่อเห็นขบวนเสด็จของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่างก็
รีบละจากงานของตนเข้ามากราบไหว้พระพุทธองค์พุทธองค์ก็ให้ศีลให้พรพุทธศาสนิกชนเหล่านั้นก็แล้วพระองค์ก็เสด็จไปสู่ท่าอัมพะแต่กลุ่มชาวนาก็ได้ห้ามไว้นะชาวบ้านห้ามไว้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่าได้เสด็จไปสู่ท่าอัมพะเลยพระเจ้าค่ะ อาสมของชดินที่ท่าอัมพะมีพญานาคอัมพติถะมีพิษร้ายมากพระเจ้าค่ะชาวบ้านที่นี่ก็ต่างพากันหวาดกลัวทั่วไปไม่มีใครกล้าเข้าไปที่นั่นเลยพระเจ้าค่ะขอพระองค์อย่าได้เสด็จไปเลยพระเจ้าค่ะพิษร้ายของพญานาคตัวนั้นจะเบียดเบียนพระองค์ได้แม้ชาวบ้านทั้งหลายจะพากันกราบทูลห้ามถึง3 ครั้งพระผู้มีพระภาคก็ทำเป็นเหมือนไม่ได้ทรงได้ยินคำของคนเหล่านั้นก็ทรงมุ่งมั่นตั้งหน้าไปยังท่าอัมพะดังเดิมเมื่อพระพุทธองค์เสด็จถึงท่าอัมพะก็ได้พักณอาสมที่เป็นอาศัยของพญานาคอัมพติถกะครั้งนั้นพระตถาคตพระสาคตะขออภัยพระสาคตะเถระซึ่งเป็นพระเท่าประถากได้ปูอาสนะแล้วก็ได้นั่งบนที่อยู่ของพญานาคนั้นนาคอัมพติถกะรู้สึกโกรธมากที่ถูกมนุษย์ปุถุชนลบหลู่มันจะมากไปแล้วนะมนุษย์หน้าไหนมาพยองกับข้าก็จะต้องเห็นดีกันสักหน่อยพญานาคก็พ่นควันบังหวนควันนะโยมนะเขาเรียกว่าบังหวนพ่นควันพวยพุ่งออกจากใต้ดินภิกษุพวกเราภิกษุถูกกลบบังไปด้วยควันของพญานาคนะต่างก็พากันอุทานว่าแย่แล้วแย่แล้วควันมาจากไหนกันนี่หรือว่าจะเป็นแบบอย่างที่ชาวบ้านบอกเราโดนพิษของเจ้าพญานาคเข้าแล้วบางลูกก็บอกโอ้ยหายใจไม่ออกควันเต็มไปหมดเลยควันที่เกิดจากพิษของพญานาคก็ไม่ได้ทำให้พระสาคตะเถระตกใจพระเถระได้แก้เผ็ดเจ้าพญานาคทั่วมิจฉาทิฏฐิด้วยการบังหวนควันลงไปใต้ดินเช่นกันเนี่ยพระสาคตะเถระนี่ก็มีฤทธิ์นะโยมมีฤทธิ์เจ้าพญานาคเอ้ยเจ้าทำอะไรเราไม่ได้หรอกเนี่ยพระสาคตะเถระกล่าวอย่ามาอวดเก่งกับเราเลยพญานาคอัมพติถกะเมื่อไม่สามารถทำอะไรพระสาคตะเถระได้ก็ยิ่งบันดาลโทสะขึ้นก็พ่นไฟเลยทีนี้ไม่ควันและโยมพ่นไฟเป็นลูกไฟออกจากพื้นดินนะน้อยเจ้ามนุษย์ที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงบังอาจร้องดีกับข้าใช่ไหมคราวนี้พวกแกไม่เจอควันละเจอไฟเลยนี่เจ้าพญานาคว่าอย่างนั้นคราวนี้จะพ่นไฟเลยเหรอพระสาคตะเถระกล่าวที่ผ่านมามีแต่คนหวาดกลัวเจ้าสินะครั้งนี้แหละเราจะเป็นผู้กำราบเจ้านะนี่พระสาคตะเถระได้บอกนะเดชของพญานาคเนี่ยข่มพระเถระไม่ได้แต่เดชของพระเถระข่มพญานาคได้เจ้าพญานาคส่งเสียงร้องครวญครางอย่างเจ็บปวดด้วยเดชของพระสาคตะเถระทำให้พญานาคอัมพติถกะสงบลงไม่โกรธเกรี้ยวนะ
กลับได้สติ จากนั้นพระเถระก็ทรงราตนาศีลให้ศีลกับนาคให้ดำรงอยู่ในสนะศีลฝ่ายพระบรมศาสดาที่ประทับอยู่ณนิคมพัทวติกาตามพุทธอัธยาศัยแล้วก็เสด็จไปสู่พระนครโกสัมพีเรื่องราวที่พระสาคตเถระกำราบนาคก็ดังกระหึ่มไปทั่วทุกสารทิศเมื่อขบวนเสด็จของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จถึงกรุงโกสัมพีประชาชนชาวพระนครก็ทำการต้อนรับพระพุทธองค์พากันถวายบังคมแล้วก็ไปสำนักพระสาคตเถระแล้วก็พากันกล่าวชื่นชมว่าข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญสิ่งใดที่พระคุณเจ้าได้ด้วยยากนิมนต์บอกสิ่งนั้นพวกผมจะจัดการถวายสิ่งนั้นให้จงได้คือว่าถ้าพระเถระต้องการอะไรก็บอกมาเลยภาวนาเลยนะเว้นแต่เดือนแต่ดาวแหละเดี๋ยวจะจัดการให้พระกษาคตเถระเมื่อได้ฟังอย่างนั้นความต้องการสิ่งใดอย่างนั้นแต่ภิกษุฉัพพคีพวกนั้นหัวดื้อรั้นเนี่ยฉัพพคีแปลว่าพระภิกษุ6 รูปนะโยม6 รูปเนี่ยในครั้งเรื่องในพระสูตรในธรรมบทมีเยอะนะพระฉัพพคีเนี่ยหัวดื้อหัวรั้นนะไม่สามารถจะทรงถือกลับเสนอความต้องการไปแทนนะคือพวกชาวบ้านต้องการภาวนาภาษาคตะว่าถ้าพระคุณเจ้าปรารถนาอะไรผมจะหามาให้แต่ว่าพระสาคตะก็เฉยๆไม่ได้บอกว่าต้องการอะไรแต่พระภิกษุฉัพพคีเนี่ยเขาไม่ได้ปวารณาเลยแต่ว่าเลยท่านผู้มีอายุหรือว่าโยมสุราสีแดงดังเท้านกพิราบสิพวกบรรพชิตหาได้ยากนักแล้วก็เป็นของชอบใจด้วยถ้าพวกท่านเลื่อมใสพระแล้วก็จัดสุรายาแดงสีแดงมาถวายเถิดนี่พวกชาวบ้านได้ยินอย่างนั้นก็ดีแล้วเจ้าค่ะพวกผมจะเร่งเตรียมสุราสีแดงนั้นมาถวายนี่ชาวเมืองโกสัมพีต่างก็โกลาหลจัดแจงสุรานะมีสีแดงดังเท้านกพิราบไว้ที่เรือนของตนด้วยหวังว่าจะถวายแด่พระเถระในวันพรุ่งนี้เราจะถวายสิ่งนี้แด่พระเถระท่านคงจะพอใจแล้วก็ถือว่าเราได้ทำบุญที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะต่างก็อิ่มเอมใจปีติปลื้มใจกันทั้งทั่วหน้านะโยมเช้าวันรุ่งขึ้นชาวเมืองโกสัมพีเนี่ยต่างก็นิมนต์พระเถระและศิษย์ไปที่เรือนของตนแต่ละบ้านก็ถวายสุราน้ำสีแดงกันทุกเรือนเลยนี่พระสาคตเถระก็อุทานโอ้นี่เราเป็นอะไรไปแล้วนี่โอ้ยทำไมมันวิงเวียนอย่างนี้พระสาคตเถระเมาสุราเดินออกจากพระนครล้มลงระหว่างประตูนอนบ่นพึมพำฮ่าเวียนหัวโว้ยเวียนหัวนะนั่งสมาธิไม่ไหวแล้วนอนดีกว่านี่ยังไม่โยมสมัยก่อนนี่พระเจ้ายังไม่ห้ามเรื่องนี้นะโยมยังไม่ได้ห้ามเรื่องสุรายาเมาพระศาสดาทรงกระทำภัตกิจคือฉันภัตตาหารแล้วก็เสด็จออกจากพระนครทอดพระเนตรเห็นพระเถระนอนด้วยท่าทางอย่างนั้นก็มีดำรัสให้ภิกษุอื่นประคับประคองพระเถระเข้ามาสู่พระอารามภิกษุเหล่านั้นเมื่อประคองพระสาคตเถระมาถึงอารามแล้วก็วางศีรษะของพระเถระณ
บาททมูลคือที่เท้าของพระตถาคตแล้วก็ให้ท่านนอน แต่เมื่อพระเถระกลับนอนเหยียดเท้าไปเฉพาะพระพักตร์พระตถาคตทีนี้พระพุทธองค์ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายความเคารพในเราตถาคตที่พระสาคตเถระเคยมีในก่อนนั้นบัดนี้มันหายไปไหนนะไม่มีพระเจ้าข้าภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลขึ้นภิกษุใดเล่ากำราบพญานาคชื่ออัมพติทกะพวกเราภิกษุก็กราบทูลว่าพระสาคตเถระพระเจ้าข้าบัดนี้พระพุทธองค์ตรัสบัดนี้พระสาคตะยังอาจจะเอื้อมกำราบงูได้หรือเนี่ยพระพุทธองค์ตรัสอย่างนั้นพระภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าเรื่องนั้นไม่ได้แน่นอนพระเจ้าค่ะพระพุทธองค์ก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายดื่มสิ่งใดแล้วปราศจากความจำได้หมายรู้อย่างนี้ภิกษุนั้นจะดื่มถึงเพียงนี้จนหรือนี่พระผู้มีพระภาคก็ตำหนิพระเถระแล้วก็ทรงเรียกภิกษุมาทรงบัญญัติสิกขาบทว่าพระภิกษุรูปใดได้ดื่มสุรายาเมาเนี่ยก็เป็นอาบัติปาจิตตีแล้วก็เสด็จจากพระอาสนะเข้าพระทันทกุฎีในเรื่องนี้ก็กลายเป็นหัวข้อในการประชุมสนทนาธรรมว่าภิกษุทั้งหลายประชุมกันในสภาพูดถึงโทษการดื่มสุรายาเมาท่านทั้งหลายชื่อว่าการดื่มสุรายาเมามีโทษใหญ่หลวงถึงกับกระทำให้พระสาคตะผู้ได้นามว่าสมบูรณ์ด้วยปัญญาบารมีมีฤทธีไม่รู้แม้แต่คุณของพระบรมศาสดาจึงได้กระทำการอย่างนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกบรรพชิตดื่มสุราแล้วก็พากันสลบสลายไม่ใช่ได้แต่บัดนี้เท่านั้นแม้ในครั้งก่อนก็ได้เป็นแล้วเหมือนกันนี่แหละโยมนะนี่ก็เป็นเรื่องสาธกที่พระพุทธองค์ตรัสว่าในอดีตชาติของพระสาคตเถระว่าในอดีตการพระเจ้าพมทัตเสวยพระราชสมบัติในกรุงพาราณสีพระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลอุทิชพราหมณ์ในแคว้นกาสีเจริญวัยแล้วก็บวชเป็นฤาษีได้ภิญญาสมาบัติแล้วก็ประลองฌานพำนักอยู่ในป่าหิมพานต์วันหนึ่งเนี่ยนะท่านพระโพธิสัตว์ว่าอย่างนี้เข้าฤดูฝนแล้วพวกเราอยู่ในป่านี้นานแล้วสิไม่ได้ออกไปไหนกันเลยเนี่ยเราสาวกก็บอกก็นั่นสิฝนตกอย่างนี้ผลไม้เก็บมายากเหลือเกินพวกเราไปขออาจารย์เดินทางไปหมู่บ้านดีไหมเราศิษย์ก็ปรึกษาหารือกันแล้วก็จึงขออนุญาตอาจารย์เข้าไปในหมู่บ้านท่านอาจารย์ขอรับพวกเราพากันไปในหมู่บ้านเพื่อบริโภคของเปรี้ยวของหวานของเค็มแล้วค่อยกลับเถิดถ้าอาจารย์ก็บอกว่าเราจะคอยอยู่ที่นี่แหละพวกเธอจงไปบำรุงร่างกายจนฤดูฝนผ่านไปแล้วก็จงพากันมาเถิดเราสานุสิทธิ์เมื่อกราบลาอาจารย์ก็ไปสู่พระนครพาราสีก็พำนักอยู่ในอุทยานขั้นรุ่งขึ้นก็พากันไปเที่ยวหาอาหารภายในประตูพระนครก็ได้รับความอุปถัมภ์บำรุงอย่างดีรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งคณะฤาษีทั้งหมดก็พากันเข้าสู่พระนครพวกมนุษย์ก็ชื่นชมถวาย
อาหารมากมายพวกฤาษีก็บอกว่าเหมือนพวกเราได้ทำบุญครั้งใหญ่เลยนะพวกมนุษย์ก็ชื่นชมว่าเหมือนกับเราได้ทำบุญเยอะแล้วนะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเนี่ยที่ได้ถวายอังคาดแด่ฤาษีเป็นจำนวนมากแล้วต่างก็พาบอกแต่รูปล้วนหน้าเริ่มใสนะเหมือนพระธุดงค์ที่ออกจากป่าหิมพานต์ตะบะแกร่งกล้าขนาดนั้นข่าวที่พวกหมู่ฤาษีจำนวนมากพากันมาในเมืองก็ต่างถูกเล่าขานไปแพร่หลายจนถึงวังขั้นมีทหารเข้าไปกราบทูลพระราชาก็ทรงสดับคุณของฤาษีเหล่านั้นว่าขอเดชะมีพระฤาษีจำนวนมากพากันออกจากป่าหิมพานต์พักอยู่ในพระราชอุทยานแต่ละท่านนั้นล้วนมีตบะแก่กล้ามีอินทรีย์อัญชนะแล้วนะมีศีลชาวบ้านก็พากันกราบไหว้ถวายอาหารด้วยศรัทธาพระเจ้าค่ะพระราชาก็บอกงั้นพาเราไปดูหน่อยสิเราจะนิมนต์ฤาษีทั้งหมดเนี่ยมาเลี้ยงที่อุทยานพระราชาก็ทรงสดับคุณของฤาษีเหล่านั้นแล้วก็เสด็จไปอุทยานทรงนมัสการแล้วก็ทำปฏิสันถานให้กับพระฤาษีเหล่านั้นนับแต่นั้นฤาษีเหล่านั้นก็พากันฉันอาหารในพระราชวังพำนักอยู่ณอุทยานอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยโยมพระนครได้มีงานนักขัตฤกษ์ชื่อว่าสุรานักกษัตริย์ชาวเมืองล้วนนำสุราอย่างดีที่ตัวเองมีอยู่ก็ออกมาดื่มกันสนุกสนานนะพากันเมาไม้นะขั้นพระราชาเห็นบรรพชิตที่ดื่มสุราได้ยากจึงรับสั่งให้ถวายสุราอย่างดีเป็นอันมากพวกดาบทดื่มสุรายาเมาแล้วก็ไม่ได้สติบางพวกขึ้นก็ขาดสติก็ลุกขึ้นฟ้อนรำขับเต้นนะบางพวกก็ขับร้องนะสำหรับบริวารก็สนุกสนานว่าเนี่ยเราไม่เคยสนุกแบบนี้มาก่อนแล้วเพลงดีกว่าเดี๋ยวจะฟ้อนรำขับร้องด้วยเนี่ยรุ่งเช้าพอส่างเมาฤาษีก็พากันตื่นเห็นอาการอวิปราชของพวกตนก็พาก็ร้องไห้คร่ำครวญพวกเราได้กระทำความผิดอันไม่สมควรแก่บรรพชิตเลยถ้าอยู่กับอาจารย์รู้ก็จะเสียใจในตัวของพวกเราจากท่านอาจารย์มาก็พากันทำกรรมอันเลวถึงเพียงนี้พวกเราฤาษีก็พากันทิ้งอุทยานกลับไปป่าหิมพานต์เมื่อถึงก็เก็บบริขารไว้พากันไหว้พระอาจารย์เมื่อเห็นศิษย์กลับมาก่อนฤดูกาลก็แปลกใจก็ถามว่านี่พ่อคุณพวกคุณไปได้ความยากลำบากด้วยภิกษาก็พากันอยู่สบายในถิ่นมนุษย์หรือไงหนึ่งพวกเธอยังจะอยู่ด้วยกันแล้วด้วยความสมัครสมานสามัคคีหรือเราสาวกก็บอกอาจารย์ครับพวกผมเนี่ยอยู่กันอย่างสบายแต่ว่าพวกผมได้พากันดื่มได้พากันฟ้อนรำขับร้องพากันร้องไห้เพราะสุรายาเมาทำให้สัญญาวิปราชกลายเป็นลิงเป็นผีสิงไปเลยครับนี่ฤาษีผู้เป็นอาจารย์ได้ฟังก็กล่าวว่าขึ้นชื่อว่านรชนที่เหินห่างจากการอยู่ร่วมกับครูย่อมเป็นเช่นนี้ได้ทั้งนั้นแล้วก็ตำหนิติจริงดาบทแล้วให้โอวาทถ้าพวกเธออยากกระทำเช่น
นี้อีกต่อไปมีฌานก็จะเสื่อมจะได้ไปตกนรกนี่ก็โทษของสุรานะญาติโยมนี่คือโทษของสุรายาเมาที่ในครั้งพุทธกาลได้กล่าวไว้เดี๋ยวนี้เนี่ยญาติโยมนะสิ่งต่างๆเนี่ยที่เกิดความเสียหายเนี่ยว่าเกิดเพราะสุราเนี่ยมากมายนักหนานะโดยเฉพาะเราเนี่ยชาวพุทธนิยมนะเกิดมาแล้วมีงานอะไรก็ต้องเลี้ยงเหล้ากันทั้งนั้นเนี่ยโยมจะบวชพระก็ต้องกินเหล้ากันอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะไม่กินเหล้าก็เต้นรำไม่ได้โดยเฉพาะร้องรำทำเพลงอะไรกันเนี่ยทำให้ขาดสติเนี่ยวันนั้นนักปราชญ์จึงบอกว่าสร้างกุศลปนเหล้าไม่เอานะควรจะละให้ขาดประกาศสั่งเดิมสุรายาเมาเอาบุญบังมันน่าชังเหลือฝืนถ้าขืนมีเป็นชาวพุทธควรถือคือสัจจะควรรู้ละบางอย่างในบางที่ในเขตวัดพุทธฐานลานเจดีย์ไม่ควรมีสิ่งชั่วเรื่องมัวเมาเนี่ยหลายคนนะโยมนะมาเวียนนาคเวียนโบสถ์ก็ดื่มสุราฉลาดทำเป็นกับคนอื่นมันนึกว่าคนอื่นไม่รู้ก็เอาขวดแป๊บซี่เนี่ยนะโยมขวดแป๊บซี่เนี่ยเทน้ำแป๊บซี่ออกแล้วก็เอาสุรายาเมาใส่เข้าไปแทนก็ดื่มกันชูขวดกันตลอดเดี๋ยวมันน่าสมเพชน่าสังเวชใจนะชาวพุทธเราเนี่ยเราบุหรี่อีกกัญชาทั้งยาฝิ่นเฮโรอีนยาบ้ายาขยันทั้งผงขาวเหล้าแห้งต่างแข่งกันคอยห้ำหั่นทำลายคนให้ป่นไปก็ใครเล่าอยากจะปลิดชีวิตนี้แต่บางทีทลาลุดสุดแก้ไขได้หลงเสพติดบางอย่างหลงทางไปยากกลับใจก็ต้องแพ้แก่ฤทธิ์มันลำพังคนช่วยตนไม่พ้นได้ต้องอาศัยเพื่อนมนุษย์ฉุดให้หันเอาน้ำใจไหลหลั่งมาเมตตากันช่วยโรมรันอาสาต้านทานเร็วไวนี่แหละก็เราได้จะเห็นได้ว่าญาติโยมนะคดีทั้งหลายที่เกิดเนี่ยเกิดจากเรื่องเล่าเนี่ยนะงบประมาณที่เสียไปจะเกิดสุรายาเสพติดมากมายนักหนานะโยมนะเพราะนั้นควรห่างนะควรห่างให้ไกลเรื่องสุรายาเสพติดนะโยมนะเอาละทีนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการประพฤติปฏิบัติการรักษาจิตฝึกใจนะโยมนะต้องฝึกตั้งใจก็พูดถึงมหาสติปัฏฐานเนี่ยมหาสติปัฏฐานเมื่อวานนี้ก็พูดถึงเรื่องกายานุปัสสนาเนี่ยคือเบื้องต้นก็มีโยมถามเนี่ยโยมถามเขาบอกว่าถ้าเราอยู่เฉยๆไม่ต้องปฏิบัติเนี่ยได้ไหมโยมไม่ทำดีแล้วมันจะได้ไหมนะไม่ปลูกพืชไม่ปลูกผลไม้แล้วมันจะมีผลไม้กินไหมลองคิดดิโยมก็บอกว่าไม่ทำดีทำไม่ชั่วไม่ทำกรรมไม่ก่อดีไม่ทำกรรมไม่ก่อนี่มันก็ดีแล้ววะมันจะดีไหมโยมนะโยมพูดยังไงนะบางคนก็เข้าใจผิดว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็ถือว่าได้ทำดีนะได้ถือว่าจะทำดีมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกโยมนะเราไม่ได้ปลูกเผือกปลูกมันปลูกกล้วยปลูกอ้อยเลยมันจะมีกล้วยมีอ้อยกินไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะชีวิตของเรานะไปเข้าใจผิดนะโยม
นะพระพุทธองค์เราเนี่ยพระองค์ยังสร้างบารมีเลยสร้างมาหลายแสนชาติพอเกิดมาชาติสุดท้ายเนี่ยก็ยังมาสร้างต่ออีกนะไม่ใช่ว่ามันเสวยบุญเก่ากินบุญเก่าเนี่ยกว่าจะตรัสรู้ระบำเพ็ญต้อง6 ปีเนี่ยเห็นไหมไม่ใช่ว่ามานั่งกินบุญเก่าไม่ทำบุญใหม่แล้วมันจะหมดเลยโยมน้ำเนี่ยกินทุกวันน้ำหมดไหมแล้วไม่หาน้ำมาก็หมดนี่เป็นความเข้าใจผิดของพวกเรานะญาติโยมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านไว้เนี่ยต้องทำนะมันจะทำได้อยากได้ดีต้องทำดีนะอยากได้ดีไม่ทำดีนั่นมีมากดีแต่อยากหากไม่ทำหน้าขำหนออยากได้ดีต้องทำดีอย่ารีรอดีแต่ขอรอแต่ดีก็จะหาความดีตรงไหนได้นั่นต้องจำไว้นะโยมนะต้องทำดีไม่ดีมันจะเกิดได้ยังไงมันไม่เกิดไม่ได้หรอกนะนั่นก็พวกเราก็ต้องมีทำสติตั้งสตินะพิจารณานะธรรมะเนี่ยเกิดจากการพิจารณานะโยมเพ่งพินิจพิจารณาดูนะดูไอ้นี่สำคัญมากนะจะไปอยู่เฉยๆแล้วไม่เกิดมันไม่เกิดหรอกนะมันไม่เกิดหรอกก็ใช้เป็นอยู่สักแต่ว่าหายใจเข้าสักแต่ว่าหายใจออกใช่ไหมโยมนะสักแต่ว่าเป็นหายใจเป็นอยู่โดยหายใจเข้าหายใจออกไม่เกิดประโยชน์อะไรนะเพราะนั้นญาติโยมก็เข้าใจสมัยนะเข้าใจสมัยนะเข้าใจสมัยทำไมเราเกิดมาแล้วทำไมต้องทำดีโยมนะทำไมลองคิดบ้างไหมดีนะมันเป็นหน้าที่โยมพ่อพุทธทาสกล่าวว่าถูกต้องแล้วดีเนี่ยเป็นหน้าที่นะถ้าเราไม่ทำดีเนี่ยเราก็ขาดหน้าที่นะดีนะหน้าที่พื้นฐานของมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยมนุษยชาตินะต้องมีหน้าที่เกิดเป็นคนนะต้องมีหน้าที่นะหน้าที่มี2 อย่างนะโยมหน้าที่โดยธรรมชาติเช่นหน้าที่พ่อหน้าที่แม่หน้าที่สามีหน้าที่ภรรยาแล้วก็หน้าที่คนหน้าที่มนุษย์หน้าที่คนส่วนหน้าที่คือการแต่งตั้งเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นข้าราชการเป็นครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยเป็นนายกเป็นอบตเนี่ยหน้าที่โดยการแต่งตั้งนะเพราะฉะนั้นก็ฝากให้พวกเรานะต้องเข้าใจก่อนนะแล้วก็ธรรมะเนี่ยมันมี2 อย่างนะโยมเป็นโลกิยะก็คือธรรมของชาวโลกเลยหน้าที่ของชาวโลกเลยหน้าที่สามีหน้าที่ภรรยาหน้าที่พ่อหน้าที่แม่หน้าที่ลูกหน้าที่เพื่อนหน้าที่พลเมืองหน้าที่พุทธศาสนิกชนเนี่ยเราก็ปฏิญาณตนบางคนก็ไปเข้าอกไปเข้าใจว่าโอ้เป็นพระเนี่ยสบายไม่ต้องทำอะไรแล้วเช้าเอนเพนนอนบ่ายพักผ่อนเนี่ยไม่ต้องทำอะไรนะตัวสุขสบายเราไม่ต้องทำอะไรให้ท่านก็ได้อย่างนี้ไม่ใช่นะเพราะเราเป็นชาวพุทธเนี่ยเราก็ต้องทำหน้าที่ดูแลรักษาอุปถัมภ์บำรุงพระศาสนาอุปถัมภ์บำรุงข้าวปลาอาหารต่อพระภิกษุสงฆ์ก็ทำหน้าที่ชาวพุทธพระท่านก็ทำหน้าที่ของท่านไปนี่แหละก็ฝากญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านไว้ต้องเข้าใจเรื่องหน้าที่นะก็ธรรมะอีกอย่างหนึ่งคือโลกุตระธรรมคือธรรมของชาวโลกที่พ้นโลกพ้นโลกคือชาววัดขอไปชาววัดพ้นโลก
คือตัดขาดจากทางโลกบำเพ็ญทางสมาธิทางวิปัสสนาค้นคว้าเรื่องจิตค้นคว้าทางปัญญานี่อย่างนี้เขาเรียกว่าหน้าที่เป็นธรรมะเป็นโลกุตระธรรมนะดังนั้นญาติโยมทุกคนทุกท่านเนี่ยต้องทำจิตตั้งต้นให้ถูกซะก่อนนะตั้งสติเป็นสัมมาก่อนให้มันเป็นสัมมาสมาธิถ้าไม่เป็นสัมมาสมาธิเนี่ยมันก็จะเห็นผิดนะเมื่อเห็นผิดก็ทำผิดนะถ้าเราไปคิดว่าไม่ทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอคิริยทิฏฐิทำแล้วศูนย์นี่เนี่ยไม่เป็นไรแล้วเกิดเป็นมนุษย์เดี๋ยวก็ต้องตายเป็นมนุษย์นะเกิดเป็นแล้วก็ตายไปนะไม่ใช่อย่างนั้นหลักโยมมันไม่ใช่อย่างนั้นเป็นขาดศูนย์ไม่ได้นะเป็นเห็นว่าเที่ยงเห็นว่าไม่เที่ยงอย่างนี้มันมีมาแล้วเพราะฉะนั้นก็ฝากญาติโยมไว้ว่าอันดับแรกเลยพระเจ้าต้องบอกสัมมาทิฏฐิต้องชำระสีความเห็นให้ถูกต้องเห็นอย่างไรเห็นว่าบุญกรรมมีจริงบุญมีบาปมีนรกมีสวรรค์มีคุณพ่อมีคุณแม่มีคุณพระพุทธเจ้ามีอย่างเนี้ยถ้าเราทำละศีลความทิฏฐิให้ถูกต้องแล้วเนี่ยจะทำให้เรานั้นเดินทางไปในทางที่ถูกทำในสิ่งที่ถูกต้องนะถ้าเรายังไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษยังไม่เชื่อเรื่องนรกเรื่องสวรรค์นะเรื่องเวรกรรมมันก็จะแปลว่าทิฏฐิของเรายังเป็นมิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิเนี่ยมีโทษมากนะโยมพระพุทธองค์ตรัสพระบาลีว่ามิจฉาทิฏฐิกาประมาวัชชาโทษทั้งหลายมีมิจฉาทิฏฐิเป็นอย่างยิ่งอันนี้โอ้โหร้ายมากนะพระพุทธองค์ตรัสว่าแม้แต่พระพุทธเจ้าจะตรัสสัก100พระองค์ก็ไม่เกิดประโยชน์เนี่ยคนที่มีเป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยพระพุทธองค์ตรัสว่าแม้พระเจ้าเกิด100พระองค์ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเหมือนกับหูกับพามท่านใดที่ได้เรียนพุทธประวัตินะพบพระพุทธองค์แล้วเนี่ยได้สนทนาแต่ว่าพระพุทธองค์ตรัสแนะนำอะไรก็แลบลิ้นปิ้นตาหลอกแล้วก็สายหัวก็เดินหนีไปก็เสียดายนะเสียดายเสียโอกาสเสียเวลานะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละสำคัญญาติโยมนะต้องชำระทิฏฐิให้บริสุทธิ์ทำทิฏฐินะมีความเห็นให้ถูกต้องก่อนถ้าเรามีความเห็นถูกต้องแล้วเนี่ยจะทำอะไรก็ง่ายขึ้นนะต้องเชื่อนะต้องเชื่อในเรื่องเวรเรื่องกรรมเรื่องนรกสวรรค์บาปบุญคุณโทษนะอย่างนี้ก็จะทำให้เรานั้นเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องนะญาติโยมนะตอนนี้อาตมาก็จะไปเดินทางไปมอบสิ่งของที่จังหวัดศรีสะเกษไปอำเภอกันทรลักษณ์ไปเยี่ยมทหารชายแดนเนี่ยนะก็จะเอาสิ่งของไปมอบกันนะโยมนะไปมอบให้ก็ไปให้เอาของไปให้ขวัญกำลังใจกับท่านเจ้าหน้าที่ทุกท่านเพราะนั้นก็ญาติโยมนะรายการเสียงธรรมนานชีวิตเนี่ยก็ขอให้ท่านได้โมทนาบุญนะนี่ก็โยมทำบุญทำการทำสิ่งใดเนี่ยก็ตั้งใจแผ่บุญแผ่บารมีแผ่กุศลนะสงบจิตสงบใจตั้งใจฟังธรรมก็ได้บุญนะสุสังระมะเตปัญญังฟังดีเกิดปัญญาเขาเรียกว่าธรรมัสสวนะใหม่บุญเกิดจากการฟังธรรมเราตั้งใจอบรมสั่งสอนแนะนำพร่ำสอนเพื่อนฝูงแนะนำพร่ำสอนลูกหลานให้ถูกทางทำดีคิดดีพูดดีทำดี
ก็ได้ชื่อว่าเป็นเขาเรียกว่าเทศนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรมกันนะตั้งใจแล้วก็อย่าไปคาดหวังนะโยมทำอะไรก็อย่าไปคาดหวังเลี้ยงลูกส่วนมากเราจะคาดหวังเราจะต้องได้พึ่งลูกได้พึ่งหลานต้องเลี้ยงเพราะเมตตาเรียกว่าเรากำลังให้ทานมันแสดงธรรมก็ให้ทานสั่งสอนก็ให้ทานเลี้ยงเขาก็เพื่อเมตตาธรรมนะอย่าไปคาดหวังนะถ้าเราไปคาดหวังเดี๋ยวเราก็จะผิดหวังส่วนมากเราจะคาดหวังเนี่ยเราเลี้ยงพอเสียผิดหวังแล้วทีนี้ก็เสียใจไม่น่าเลี้ยงมาเลยนะฉะนั้นก็เพราะนั้นการทำดีเนี่ยอย่าไปหวังผลนะจะดีหรือไม่ดีก็ดีก็เป็นหน้าที่นะนี่แหละญาติโยมดีนั้นเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำเป็นหน้าที่ของคนดีที่จะต้องทำนั่นก็ฝากญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านไว้ตั้งใจสงบใจทำจิตให้ผ่องใสนะทำใจแช่มชื่นเบิกบานนะเราก็ถ้าเราไปคาดหวังก็ผิดหวังแล้วก็มันก็จะฟีดแบ็กกลับมาทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปเหมือนที่เขากล่าวถึงกันนะฉะนั้นอย่าคาดหวังอะไรนะเพราะนั้นก็ฝากญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านไว้นะโยมนะตอนนี้นะมันก็กำลังเดินทางไปจังหวัดศรีสะเกษนะเอาละก่อนจบก่อนจากก็ขอฝากคติธรรมว่าก่อนจากโยมไปในตอนนี้ขอโยมจงตั้งดวงฤดีไว้ให้มั่นคิดถึงกุศลผลดีที่ผูกพันจิตตั้งมั่นแน่วแน่แล้วแผ่ไปแผ่เมตตาทั่วไปให้คนอื่นจิตรักชื่นเกลียดชังแต่ครั้งไหนขอให้เขาได้ดีมีสุขใจอย่าหวั่นไหวแม้อมิตรที่คิดชังแล้วใจเราจะสบายคลายเร่าร้อนเพราะจิตผ่อนคลายเครียดแต่หนหลังอานีคาสุขีอัตตานังห่างทุกขังก็เพราะจิตคิดดีขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าจงเกิดแด่ญาติโยมสาธุชนผู้สนใจใฝ่ธรรมสดับธรรมด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิดขอเจริญพร